มาถึงบ่อแล้วนะครับทริปน้าดนมาดูเซียนนะครับพร้อมแล้วนี่เซียนก็สมเหยื่อนะน้าจะเอาเหยื่อมาถมเป็นถังเลยเหรอจ้ะหญิงรู้จักชายรู้จักภาษานะภาษาเขาของแท้ครับรู้จักชายรู้จักนู่นนะต่ออยู่นู่นตรงนี้ด้วยพ่อปลานิลไซส์สวยเลยครับอ้วนนะครับ
ดอ่ะสายยาวนะเขาโดนตัวใหญ่นินใหญ่โอ้สายยาวมันดีรอบที่แล้วปัดไม่เอาเลยนะกระโปรงอย่างเดียวเลยใช่แบบนี้กระโปรงกินอย่างเดียวผมมาตอนบ่ายนะใช่สิหลุดแล้วก็ให้สวัสดีนะครับนะเราจะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้500 บาทน่าจะพอได้กับข้าวอยู่นี่นะครับ500อันนี้กระชังหนึ่งอันนี้กระชังที่2อันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Napple Fishing on Tour ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ